ันนี้เราสองคนก็จะมาสอนเล่นแล้วก็สอนร้องชื่อเพลงในนามเยซูนะคะอย่างง่ายด้วยกีตาร์ตัวเดียวโอเคครับทีนี้เราก็จะมาดูอินโทรก่อนนะครับอินโทรง่ายมากเลยประกอบไปด้วยคอร์ดแรกคือคอร์ด D major นะครับมาดูกันว่า D major จับไงนะครับใช้นิ้วชี้นะครับนิ้วกลางแล้วก็นิ้วหน้าครับได้เสียงแบบนี้คอร์ดที่2นะครับ C major ง่ายนิดเดียวนะครับเราใช้นิ้วก้อยของเราใส่ลงไปแล้วก็ยกนิ้วกลางของเราขึ้นมาที่สายที่5บาร์ที่3นะก็ได้เสียงแบบนี้ครับต่อไปเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูครับมันมีแค่2คอร์ดครับว่าท่อนต่อไปเรียกว่าท่อนเวิร์สนะครับท่อนเวิร์สก็จะมีคอร์ดคอร์ดแรกนะครับเรามาดูกันคอร์ดแรกเรียกว่า G นะครับคอร์ด G G จับยังไงนะครับก็เราใช้นิ้วกลางของเราดีตัวนี้นะครับนิ้วต่อไปนะครับจะสังเกตคล้ายๆกับคอร์ด C เมื่อกี้นะครับเสียงก็จะเป็นแบบนี้ G major นะครับคอร์ดต่อไปนะครับ E minor นะครับ E minor ก็ง่ายนิดเดียวนะครับเราคลิปเก็บ2นิ้วนี้ไว้นะครับแล้วก็ยกนิ้วกลางแล้วก็ใส่2นิ้วเข้าไปนะครับก็จะได้ E minor นะครับคอร์ดต่อไปนะครับคอร์ด B minor นะครับ B minor จับไงนะครับง่ายนิดเดียว B minor นะครับคอร์ดต่อไปเป็นคอร์ด D major อ่ะมันคือคอร์ดแรกนั่นเองที่เราจับกันไปคอร์ดต่อไปย้อนกลับมาที่ Gแล้วก็เป็น E minor แล้วจบด้วย D โอเคนี่ก็เป็นท่อนเวิร์สนะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นแล้วก็ร้องไปด้วยนะครับว่าท่อนเวิร์สนะครับท่อนต่อไปเป็นท่อนคอรัสหรือท่อนฮุกท่อนกลางของเพลงนะครับคอร์ดแรกก็จะประกอบด้วยคอร์ด A major นะครับจับไงนะครับเสียงก็จะเป็นแบบนี้คอร์ดต่อไปนะครับก็คือคอร์ด G นั่นเองครับเหมือนเดิมคอร์ดต่อไปเป็น D major คอร์ดต่อไป B minor แล้วก็ไปคอร์ด C major เหมือนอินโทรแล้วก็คอร์ด G และจบด้วย D โอเคครับเล่นวน2รอบง่ายทีเดียวต่อไปนะครับเราจะลองร้องแล้วก็เล่นให้ดูครับโอเคนี่มาท่อนสุดท้ายของเพลงครับคือท่อนบิดครับท่อนบิดก็จะมีแค่4คอร์ดนะครับท่อนบิดก็จะมีแค่4คอร์ดเท่านั้นเองนะครับคอร์ดแรกคือ G major คอร์ดที่2คือคอร์ด A major นะครับจำได้คอร์ดที่3ก็คือ B minor คอร์ดที่4ก็เป็น D major คอร์ดแรกเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะลองเล่นให้ดูนะครับเราจะมาลองเล่นทั้งเพลงให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับก็ลองรวดเดียวยาวเลยเล่นไปแล้วก็ร้องไปพร้อมๆกันเลยนะคะครับโอเค
ระเราชำระความอับอายพระองค์ทรงมีชัยชัยพระองค์ทรงมีชัยพวกเราจะไม่กลัวพวกเราไม่หวั่นไหวทรงสถิตกับเราจะไม่ตายแต่มีชีวิตคือฤทธิ์พระคริสต์ทรงคือพระชนประทับในใจปลดปล่อยThank you.